เสียงปืนดังขึ้นในย่านมิดทาวน์แมนฮัตตันเช้าวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2567 ฆ่าชีวิตไบรอัน ทอมสัน CEO ของ United Healthcare บริษัทประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ฆาตกรรมธรรมดาแต่เป็นการวางแผนอย่างแยบยลโดยมือปืนที่มีภูมิหลังเป็นนักศึกษา Ivy League ทิ้งร่องรอยปลอกกระสุนที่มีข้อความ Deny Defense และ Depose ซึ่งดูเหมือนว่าจะสื่อถึงกลยุทธ์ที่คนในสังคมตั้งข้อกล่าวหาให้บริษัทประกันว่า Delay Deny Defense สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงลึกของระบบสาธารณสุขอเมริกาที่กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยกำไรและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์จนนำไปสู่ความแค้นที่สั่งสมมานานและระเบิดออกมาเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนวงการธุรกิจร่วมถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้กับอับดุลฮิทูบในตอนเมื่อความตายของ CEO บริษัทประกันยักษ์ใหญ่สั่นสะเทือนสาธารณสุขอเมริกา1. แผนสังหารที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลเช้าของวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2567 เวลา 6:45 น.ไบรอัน ทอมสัน วัย 50 ปี CEO ของ United Healthcare เดินออกจากโรงแรมที่พักในย่านมิดทาวน์แมนฮัตตันเพื่อไปร่วมการประชุมนักลงทุนประจำปีชายปริศนาในชุดฮู้ดสีเข้มและสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าก้าวเข้ามาประชิดและยิงเขาหลายนัดจากด้านหลังด้วยปืนที่ติดกระบอกเก็บเสียงหลังก่อเหตุมือปืนหลบหนีด้วยจักรยานไฟฟ้าผ่านเส้นทางที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบมุ่งหน้าสู่เซ็นทรัลพาร์คทิ้งไว้เพียงหลักฐานสำคัญที่จุดเกิดเหตุนั่นคือปลอกกระสุนที่มีข้อความสลักว่า Deny Defense และ Depose ซึ่งสะท้อนถึงวลีที่มักถูกใช้วิพากษ์วิจารณ์บริษัทประกัน Delay Deny Defense หรือถ่วงเวลาปฏิเสธและป้องกันตัว5 วันหลังเกิดเหตุตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ที่เมืองอัลทูน่ารัฐเพนซิลเวเนียเขาคือลูอิจิ แมนจิโอนีอายุ 26 ปีอดีตนักศึกษาคอมพิวเตอร์ไซเอนซ์จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียซึ่งจัดเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำกลุ่มไอวี่ลีกตำรวจพบหลักฐานมากมายในที่พักของเขาทั้งปืนอุปกรณ์เก็บเสียงเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุและที่สำคัญคือเอกสารเขียนด้วยลายมือที่แสดงความไม่พอใจต่อระบบสาธารณสุขของสหรัฐการสืบสวนเผยให้เห็นว่าแมนจิโอนีวางแผนก่อเหตุมาอย่างรอบคอบเขาเดินทางมาถึงนิวยอร์กตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนใช้บัตรประชาชนปลอมเข้าพักในโรงแรมขนาดเล็กย่าน Upper West สวมหน้ากากตลอดเวลาและเฝ้าสังเกตการพื้นที่ก่อเหตุก่อนจะลงมือในเช้าวันเกิดเหตุซึ่งแม้กระทั่งปืนที่ใช้เกิดอาการติดขัดเขาก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วแสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี 2. จากนักบัญชีสู่ CEO ผู้ถูกวิพากษ์ไบรอัน ทอมสันเริ่มต้นอาชีพอย่างธรรมดาในฐานะนักบัญชีที่บริษัท PwC เป็นเวลาเกือบ 7 ปีก่อนจะก้าวเข้าสู่ United Healthcare ในปี 2547 เส้นทางของเขาเริ่มต้นจากการดูแลแผนกโปรแกรมรัฐบาลซึ่งรับผิดชอบดูแล Medicare และบริการเพื่อผู้เกษียณอายุจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งเป็น CEO ในปี 2564ภายใต้การนำของทอมสัน United Healthcare เติบโตอย่างก้าวกระโดดแต่ก็เต็มไปด้วยข้อคอรหาโดยเฉพาะการปฏิเสธจ่ายค่ารักษาพยาบาลในอัตราที่สูงถึง 32% ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมที่อยู่ที่ 17% อย่างมีนัยสำคัญนอกจากนี้ในเดือนพฤษภาคมปี 2567 เขาก็ยังถูกฟ้องร้องในคดีใช้ข้อมูลวงในโดยกองทุนบำเหน็จบำนาญของนักดับเพลิงฮอลลีวูดที่กล่าวหาว่าเขาขายหุ้นบริษัทมูลค่า$15 ล้านโดยทำก่อนที่ข่าวการสอบสวนของกระทรวงยุติธรรมจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเพียง 11 วันแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่ทอมสันก็ได้รับค่าตอบแทนสูงถึง$10.2 ล้านต่อปีและใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกับภรรยาและลูกชาย2 คนที่ยังเรียนมัธยมปลายเพื่อนร่วมงานหลายคนบอกว่าเขาเป็นคนดีคุยง่ายและเข้าใจงานซึ่งแสดงให้เห็นความขัดแย้งระหว่างตัวตนส่วนบุคคลกับบทบาทในฐานะผู้บริหารองค์กรหลังการเสียชีวิตของทอมสันภรรยาของเขาเปิดเผยกับสื่อว่าสามีของเธอเคยได้รับคำขู่เกี่ยวกับนโยบายการปฏิเสธความคุ้มครองของบริษัทมาหลายครั้งแต่ไม่เคยคิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้บริษัทประกันหลายแห่งต้องถอดข้อมูลและรูปภาพของผู้บริหารระดับสูงออกจากเว็บไซต์เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายที่อาจเกิดขึ้นซ้ำซ้อน 3. ปมลึกระบบประกันสุขภาพอเมริกาค่ารักษาพยาบาลคือสาเหตุสำคัญอันดับ 2ที่ทำให้ชาวอเมริกันล้มละลาย
สถิติที่น่าสนใจคือ 80% ของผู้ล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาลเป็นผู้ที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้วสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบประกันสุขภาพที่แม้แต่ผู้มีการศึกษาและมีประกันก็ยังเสี่ยงต่อการล้มละลายได้ United Healthcare ภายใต้การนำของทอมสันถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของการปฏิเสธจ่ายค่ารักษาโดยเฉพาะการใช้กลยุทธ์ถ่วงเวลาหรือดีเลย์ปฏิเสธหรือดีนายและป้องกันตัวหรือดีเฟนส์ตัวอย่างเช่นเมื่อผู้ป่วยยื่นเคลมประกันบริษัทจะถ่วงเวลาการพิจารณาจากนั้นปฏิเสธการจ่ายและเมื่อผู้ป่วยอุทธรณ์บริษัทก็จะหาเหตุผลมาป้องกันตัวเองทำให้กระบวนการยืดเยื้อและซับซ้อนจนผู้ป่วยส่วนใหญ่ยอมแพ้ไปเองกรณีที่สะเทือนใจคือเรื่องของห้องฉุกเฉินเมื่อบริษัทประกันประกาศว่าจะไม่จ่ายค่ารักษาสำหรับกรณีที่ไม่ฉุกเฉินจริงๆทั้งที่ผู้ป่วยนั้นไม่มีความรู้ทางการแพทย์พอที่จะตัดสินได้ว่าอาการของตนนั้นฉุกเฉินหรือไม่ระบบการอนุมัติการรักษาก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนต้องเสียเวลาอธิบายกับแพทย์ของบริษัทประกันที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเพื่อขออนุมัติการรักษาที่จำเป็นบ่อยครั้งที่การรักษานั้นถูกปฏิเสธเพียงเพราะรหัสการรักษานั้นไม่ตรงตามที่บริษัทกำหนดหรือมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในเอกสารหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ค่ารักษาพยาบาลในอเมริกาแพงคือระบบการบริหารที่ซับซ้อนมีผู้บริหารหลายระดับชั้นแต่ละคนได้เงินเดือนสูงและบางครั้งก็มีหน้าที่เพียงประชุมและหาทางลดการจ่ายเงินเคลมให้น้อยที่สุดในขณะที่ผู้บริหารระดับสูงอย่างทอมสันอาจไม่ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับปฏิบัติการเพราะผู้ใต้บังคับบัญชาไม่กล้ารายงานปัญหาที่แท้จริง 4. AI กับอำนาจเหนือชีวิตในปี 2567 บริษัท United Healthcare ถูกฟ้องร้องในคดีที่สะเทือนวงการประกันสุขภาพเมื่อครอบครัวของผู้เอาประกันที่เสียชีวิตแล้ว2 รายฟ้องร้องว่าบริษัทใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่เรียกว่า NH Predict ในการปฏิเสธการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยสูงอายุทั้งที่รู้ว่าระบบนี้มีความผิดพลาดสูงถึง 90% ในการตัดสินว่าการรักษานั้นจำเป็นหรือไม่อัลกอริทึมนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Navi Health ซึ่ง United Healthcare ซื้อกิจการมาในปี 2563 อัลกอริทึมจะมีหน้าที่ตัดสินใจว่าผู้ป่วยควรได้รับการดูแลต่อเนื่องหรือไม่โดยเฉพาะในกรณีผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแลระยะยาวหลังจากออกจากโรงพยาบาลแม้แพทย์ผู้รักษาจะระบุว่าจำเป็นแต่ AI กลับทำการปฏิเสธจ่ายค่ารักษาส่งผลให้ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องออกจากสถานพยาบาลก่อนกำหนดหรือต้องใช้เงินเก็บของครอบครัวจ่ายค่ารักษาเองเมื่อผู้ป่วยอุทธรณ์คำตัดสินของ AI ไปยังผู้พิพากษาศาลปกครองกลางพบว่าประมาณ 90% ของกรณีที่ถูกปฏิเสธได้รับการกลับคำตัดสินซึ่งถือเป็นเรื่องดีต่อผู้ป่วยทว่าขณะเดียวกันมันก็แสดงให้เห็นถึงความไม่แม่นยำของระบบ AI ที่บริษัทใช้แต่ United Healthcare ก็ยังคงใช้ระบบนี้ต่อไปเพราะรู้ว่ามีผู้เอาประกันเพียง 0.2% เท่านั้นที่จะอุทธรณ์คำตัดสินส่วนใหญ่นั้นจะยอมจ่ายเงินเองหรือยอมรับการรักษาที่น้อยกว่าที่ควรจะได้รับในขณะที่บริษัทที่ปรึกษา McKinsey ระบุว่า AI สามารถช่วยให้บริษัทประกันทำงานได้เร็วขึ้น 50-75% แต่สมาคมแพทย์อเมริกันเตือนว่า AI ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบโดยมนุษย์ก่อนที่จะปฏิเสธการรักษาใดๆกรณีนี้จึงกลายเป็นตัวอย่างสำคัญของการใช้เทคโนโลยีที่อาจส่งผลร้ายต่อชีวิตมนุษย์หากขาดการกำกับดูแลที่เหมาะสม 5. เสียงสะท้อนจากสังคมการเสียชีวิตของทอมสันนั้นสะท้อนความไม่พอใจของสังคมต่อระบบประกันสุขภาพได้อย่างชัดเจนเมื่อโพสต์ไว้อาลัยบน Facebook ของ United Health Group มีผู้กดอิโมจิหัวเราะมากกว่า 50,000 ครั้งจาก 60,000 ครั้งภายในเวลาเพียง 2 วันโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความเห็นที่เห็นด้วยกับการเสียชีวิตของ CEO เช่นเมื่อคุณไม่ยอมจ่ายค่ารักษาให้คนไข้ผลกรรมก็มาถึงตัวคุณเองหรือพวกเขาทำร้ายชีวิตผู้ป่วยมาก่อนแล้วนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินอาหารดรทิฟฟานี่ทาฟเผยว่าประมาณ1 ใน 3ของผู้ป่วยที่มีปัญหากับบริษัทประกันสุขภาพมักเผชิญกับภาวะบาดแผลทางจิตใจหรือโรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญโดยเฉพาะเมื่อต้องต่อสู้กับระบบเพื่อให้ได้รับการรักษาที่จำเป็นความรู้สึกสิ้นหวังและไร้อำนาจต่อรองกับบริษัทประกันขนาดใหญ่นำไปสู่ภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลกรณีของคริสโตเฟอร์แมคนอร์ตันผู้ป่วยโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเขาได้รับการรักษาที่ได้ผลดีจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่คลินิกมาโยแต่ United Healthcare พยายามบังคับให้เขาลดขนาดยาลง
ทั้งที่เคยล้มเหลวมาแล้วและแพทย์เตือนว่าอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตเขาต้องฟ้องร้องบริษัทและเผชิญกับความเครียดจนคิดฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้งแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์ก็แสดงความไม่พอใจต่อระบบสมาคมโรงพยาบาลอเมริกันเคยส่งจดหมายเปิดผนึกถึงทอมสันคัดค้านนโยบายปฏิเสธจ่ายค่ารักษากรณีฉุกเฉินที่บริษัทเห็นว่าไม่จำเป็นโดยระบุว่าผู้ป่วยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์และไม่ควรถูกคาดหวังให้วินิจฉัยตัวเองในภาวะที่คิดว่าเป็นเหตุฉุกเฉินการขู่ว่าจะปรับเงินหากตัดสินใจผิดพลาดอาจทำให้ผู้ป่วยไม่กล้าเข้ารับการรักษาฉุกเฉิน 6. ผลกระทบต่อวงการสุขภาพเหตุการณ์สังหารทอมสันได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับวงการธุรกิจอเมริกาโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมประกันสุขภาพบริษัทประกันหลายแห่งต้องถอดรูปภาพและประวัติของผู้บริหารระดับสูงออกจากเว็บไซต์ของตนและบริษัทประกันสุขภาพในมินนิโซตาแห่งหนึ่งถึงกับต้องปิดสำนักงานชั่วคราวสั่งให้พนักงานทำงานจากบ้านเพื่อความปลอดภัยการเสียชีวิตของทอมสันยังกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงในสังคมเกี่ยวกับการเหลื่อมล้ำทางรายได้และระบบสาธารณสุขนักจิตวิทยาและนักบำบัดหลายคนให้ความเห็นว่าปฏิกิริยาของสังคมต่อเหตุการณ์นี้สะท้อนความคับข้องใจที่สะสมมานานโดยเฉพาะในประเด็นการเข้าถึงการรักษาพยาบาลและการปฏิเสธจ่ายค่ารักษาของบริษัทประกันมีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญว่าปฏิกิริยาในโซเชียลมีเดียต่อการเสียชีวิตของทอมสันอาจไม่ใช่การสนับสนุนความรุนแรงแต่เป็นการระบายความโกรธและความสิ้นหวังต่อระบบที่พวกเขารู้สึกว่าล้มเหลวโดยเฉพาะในกรณีที่ถูกปฏิเสธการรักษาที่อาจนำไปสู่การสูญเสียชีวิตได้อย่างไรก็ตามนักวิชาการด้านอาชญาวิทยาเตือนว่าไม่อยากให้นำเหตุการณ์นี้ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์อื่นๆและไม่นำไปสู่ความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นแม้จะมีความไม่พอใจต่อระบบประกันสุขภาพอยู่มากแต่การเปลี่ยนแปลงควรเกิดขึ้นผ่านกระบวนการที่สันติและเป็นประชาธิปไตย